คุณเอิญคุณเอิญคุณเอิญขาคุณเอิญคุณเอิญคะคุณเอิญคุณเอิญทำไมมานอนที่นี่ล่ะคะป้าก็หาเสียทั่ววังฉันคงเพลียนะป้าช่วงนี้งานเยอะมากเลยค่ะป้าแจงมีอะไรหรือเปล่าคะเอ่อคุณชายกับคุณหญิงท่านโทรมาค่ะ ว่ามีธุระสำคัญนะคะได้ค่ะ แต่ขอเอิญไปอาบน้ำก่อนนะคะ เดี๋ยวโทรกลับอ้าวแล้วกันทีล่ะคะ โทรมาแต่เช้าแล้วค่ะ แจ้งว่าวันนี้ขอเข้าสายหน่อยนะคะ เมื่อคืนคงจัดชุดใหญ่เลยค่ะก่อนไปทำงานกินข้าวเช้าด้วยนะ ไม่อยากมีแฟนผอมหัวโตไอเด็กบ้าไปเป็นแฟนกันตั้งแต่เมื่อไหร่สวัสดีค่ะคุณพ่อ คุณพ่อโทรมามีอะไรหรือเปล่าคะ ก็ผู้ใหญ่ทางของกล้องนะสิเขาทวงถามมานะลูกเขาเห็นว่ามั่นกันมาตั้งนานแล้ว เอิญยังไม่พร้อมค่ะ ยังไม่ถึงเวลาค่ะคุณพ่อ ก็อย่าให้มันนานนักสิลูก ผู้ชายดีๆอย่างกล้องเนี่ยไม่ได้หาได้ง่ายๆนะกล้องเขารักหนูอย่างจริงใจนะลูก เอิญไม่คิดว่าชีวิตนี้เอิญจะรักพี่ก้องแบบคนรักได้นะคะ เดี๋ยวอยู่กันไปนะก็รักกันไปเองนะแหละลูก พ่อกับแม่เนี่ยหวังกับหนูไว้มากนะ หนูอ่ะอย่าทำให้พ่อผิดหวังละลูก ท่านทวดคะวันนี้เพลทำขนมพระพายมาฝากท่านทวดด้วยค่ะเขาว่ากันว่าขนมพระพายเป็นขนมมงคล กินแล้วทำให้ความรักมั่นคงเหนียวแน่น แต่ทำไมความรักของเพถึงมีแต่ความเศร้านักล่ะคะฮัลโหลค่ะพี่เฟียสฮะ อะไรนะคะ อยู่หน้าวัง
นี่พี่ไม่น่าไว้วางใจขนาดนั้นเลยเหรอคะ แม่บ้านน้องเพถึงได้ยืนคุมพี่แบบนี้ พี่ตาเขาก็แบบนี้แหละค่ะ วังนี้ไม่ค่อยได้รับแขกเท่าไหร่ น่าจะยังไม่ชินค่ะ ถ้างั้น พี่คงต้องมาบ่อยๆแล้วมั้งคะ พี่ตาถึงจะได้ชิน พี่มีเวลาว่างเหรอคะไหนบอกว่างานยุ่ง สำหรับคนพิเศษ พี่หาเวลาได้เสมอแหละค่ะ พี่ตาคะ วันนี้ลินซื้อปลาย่างมาฝากด้วยนะคะ แต่ต้องระวังหน่อยละกันค่ะ แถวเนี้ยแมวขโมยมันเยอะค่ะ ไม่ต้องห่วงค่ะคุณมิลิน ตาจะจับตาไม่ให้คลาดสายตาเลยค่ะ ดีมากค่ะ เพพี่มีเรื่องจะเมาเยอะแยะเลย จริงๆนะคะ คุณซินี ตาไม่ชอบสายตาเพื่อนใหม่คุณเพลงคนนี้เลยค่ะ ดูเจ้าชูประตูรินยังไงก็ไม่รู้ ตาก็เลยโทรไปฟ้องคุณเทียน ก็ตาห่วงคุณเพลงนี่คะคุณซินีจะดุด่าตายังไงก็ยอมค่ะ ก็ดีแล้วแหละ ช่วงเนี้ยเราต้องดูแลคุณเพลเป็นพิเศษ จนกว่าเธอจะเข้มแข็งขึ้น คุณซินีคะแล้วคุณเฟียสคนเนี้ย คือคนที่ทำให้คุณเพลร้องไห้หรือเปล่าคะ ที่ฉันห่วงก็เพราะว่าเธอไม่ใช่ คนที่คุณเพลเขารอคอยนะสิ ไม่อยากรู้นะคะว่าวันนี้น้องเพลมีแขกมาเยี่ยมด้วย พี่กะว่าจะชวนน้องเพลคุยเรื่องประกวดทำขนมไทยซะหน่อย พี่มิลินจัดเหรอคะดีเลย เพกำลังหาอะไรทำอยู่พอดีพี่ก็จะมาชวนเราเนี่ยแหละ ที่สำคัญนะเฮียนเป็นสปอนเซอร์ใหญ่ด้วยนะงานเนี้ยงั้นเพขอเข้าร่วมด้วยนะคะ ถ้าน้องเพลเข้าร่วม ถ้างั้นพี่ขอเป็นโค้ชสปอนเซอร์นะคะ หวังว่าคุณมิลินคงจะไม่ว่าอะไร ได้ค่ะ ดีค่ะ ถ้างั้นน้องเพลไปฉลองกับพี่นะคะ น้องคงไม่สะดวกหรอกค่ะ เพราะว่าวันนี้ลินมีเรื่องงาน จะคุยกับน้องยาวเลยค่ะ ยังไงคุณเฟียสกลับก่อนได้เลยนะคะ เพเดี๋ยวเราไปปรึกษาคุณซินีกันว่าจะทำขนมอะไรบ้าง ได้ค่ะ ขอบคุณนะคะพี่เฟียสไปกันเลยจ้ะ สนุกแน่งานนี้ คุณเอิญคุณเอิญครับ คุณเอิญคุณเอิญครับ อ่ะ ว่าไงที มีอะไร เซ็นเอกสารครับ พี่เอิญพี่กำลังมีปัญหาเรื่องส่วนตัวใช่ไหมครับ ฉันดูออกขนาดนั้นเลยเหรอ ครับ ถ้าให้ผมเดาคงเป็นเรื่องเร่งให้แต่งงานใช่ไหมครับ นายน่าจะไปเป็นหมอดูมากกว่าเลยค่ะเนาะ แล้วถ้าเป็นนายอะจะเลือกความถูกใจหรือความถูกต้อง ถ้าเป็นผม ถ้าเรื่องงาน ผมให้ความถูกต้องครับ แต่ถ้าเป็นเรื่องของความรัก ผมให้ความถูกใจครับ จริงสินะ แค่เรื่องง่ายๆแค่เนี้ย ฉันก็คิดไม่ได้ จนทำให้ทุกอย่างพลาดไปเกือบหมดเลย พี่เอิญไม่มีใครไม่เคยพลาด
แต่ถ้าเรารู้ว่าเราพลาดตรงไหน เราก็จะยิ่งรู้ว่าเราควรแก้ไขอย่างไร นี่ก็2 เดือนแล้วนะคะท่านทวด พี่เพไม่ได้ติดต่อกับพี่เอิญเลยอะเพว่า พี่เอิญเขาคงไม่ใช่ท่านทวดกลับชาติมาเกิด เพราะถ้าใช่ ก็คงไม่ใจร้ายกับเพแบบนี้ เพมันโง่เองค่ะ เพบ่นอะไรงึมงำคนเดียวคะหึไปกันเถอะ นี่ก็ใกล้เวลาประกวดแล้วนะ เพไม่ได้เตรียมของเลยค่ะ ไม่ต้องห่วงค่ะ คุณซีนีกับพี่ตาจัดเตรียมใส่รถให้เรียบร้อยแล้ว สุดยอดมากเลยค่ะ เพคือว่างานเนี้ยพี่เอิญเป็นกรรมการ เพไหวใช่ไหม ค่ะ สู้ค่ะ คุณเฟียสจัดงานได้เก๋มากเลยนะคะ ยังไงเฟียสขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่อุตส่าห์มาร่วมงานแล้วก็ช่วยมาทำข่าวให้ด้วย ค่ะ แล้วคุณเฟียสมีโปรแกรมหรือยังคะว่างานหน้าจะจัดขึ้นเมื่อไหร่ค่ะ อ๋อ น่าจะเป็นช่วงต้นปีโทษทีค่ะ น่าจะเป็นช่วงต้นปีหน้านะคะ ยังไงฝากมาอีกรอบด้วยนะ ได้ค่ะ ยังไงก็เดี๋ยวเฟียสขอตัวก่อนนะคะ ค่ะคุณเฟียสค่ะอ้าวคุณเอิญมา เดี๋ยวถ่ายรูปคู่ไหมคุณเฟียสคุณเอิญคะขอถ่ายรูปคู่หน่อยนะคะ ได้ค่ะ กล้องนี้เลยค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะคุณเอิญ วันนี้คุณก้องไม่มาด้วยเหรอคะ เราไม่ได้สนิทกันมากพอ ที่จะคุยเรื่องส่วนตัวกันนะคะ วันนี้ไม่สนิท แต่วันหน้าอาจจะสนิทก็ได้นะคะ เรา2 คนเนี่ย มีอะไรเหมือนกันหลายอย่างมาก เป็นเพื่อนเทียนเหมือนกัน แล้วก็ชอบคนคนเดียวกันด้วยค่ะ แค่นี้ก็น่าจะสนิทกันได้แล้วนะคะ คุณอธิษฐานคะในรอบสุดท้ายนี้มีเมนูขนมหวานเด็ดๆอะไรบ้างคะ อ๋อ ก็มีบุหลันด้านเมฆค่ะ มีช่อพากากรองแล้วก็มีเสน่ห์จันทร์ค่ะ ขอให้โชคดีครับ แล้วคุณแจ่มจันทร์ล่ะคะ อีกทีมเนี่ยเขามีบุหลันด้านเมฆเสน่ห์จันทร์และช่อพากากรองค่ะ มีเมนูอะไรออกมางัดคะ ก็จะมีช่อม่วงนะคะ มีอินทนิลแล้วก็มีสังปันนีค่ะ อืม ขอให้โชคดีนะครับ ขอบคุณค่ะเดี๋ยวเชิญด้านนู้นค่ะ ฮัลโหลคุณ อยู่ไหนเนี่ย ผมยืนรออยู่ โอ้ยก็รถเบนซ์จอดอยู่ข้างหน้านี่ไง
มันรู้จักเวลาบ้างคราวหลังก็อย่าลืมของไว้ที่บ้านผมอีก ก็คงมันอยากเห็นหน้านี่ ก็เห็นกันมาทั้งคืนแล้วจะเห็นอะไรอีก ฮะ อะไรนะ ไม่ค่อยได้ยินเลยอ่ะออกมาพูดใกล้ๆหน่อยสิ ผมจะบอกว่า อย่าลืมอะไรไว้ที่บ้านผมอีกผมกำลังทำงานอยู่ เฮ้ย มีกำลังใจทำงานแล้ว เดี๋ยวคืนนี้เจอกัน นะจ๊ะ ของเพนะคะ มีบุหลันด้านเมฆเสน่ห์จันทร์แล้วก็ช่อพกากองค่ะ ของแจ่มจันทร์นะคะ จะเป็นสัมปันนีช่อม่วงแล้วก็อินทนินค่ะ เชิญผู้เข้าแข่งขันทั้งสองท่านด้านหน้าเวทีได้เลยค่ะ ผู้ชนะการแข่งขันขนมไทยในครั้งนี้ได้แก่ คุณอธิษฐานอุศนกร ผู้ทำขนมไทยชุดอธิษฐานรักค่ะ น้องแพรดีใจด้วยนะ เก่งมากเก่งมากเก่งมากยินดีด้วยนะคะคุณเพร ยินดีด้วยนะครับ เก่งสุดยอดเลยวันไหนพี่ให้ชิมบ้างนะคะ ให้ฝากหน่อยนะคะคุณซินี ได้ค่ะ เดี๋ยวเซนีดูแลให้ คุณเพลเซนีเตือนสตินิดนึงนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณเพลอยากได้ความจริง คุณเพลจะต้องบอกความในใจทั้งหมดให้เขาฟัง เข้าใจไหมคะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ พี่เอิญคะ พี่เอิญพี่เอิญพี่เอิญไม่มาแสดงความยินดีกับเพบ้างเหรอคะ ยินดีด้วยนะคะ พี่เอิญรู้ไหมคะทำไมเพถึงทำขนมชุดอธิษฐานรัก พี่ไม่ทราบค่ะ แล้วพี่ก็ไม่อยากจะทราบด้วย ขนมสำรับนี้ เปรียบเสมือนความรักของเพค่ะ ขนมบุหลันด้านเมฆเสมือนหญิงสาวที่ยังไม่เคยมีความรัก แม้จะสว่างสดใส แต่ก็ถูกห้อมล้อมไปด้วยเมฆแล้ววันหนึ่งเธอก็ได้เจอความรักที่หอมหวาน เต็มไปด้วยเสน่ห์เย้ายวน อย่างเสน่ห์จันทร์สุดท้ายแล้วความรักของเพจะละมุนเหมือนช่อพกากอง หรือว่าจะกลายเป็นขนมทานเล่น ก็สุดแล้วแต่พี่เอิญค่ะ พี่คงให้คำตอบอะไรน้องเพไม่ได้นะคะ พี่เอิญคะ
ถ้าตัดอุศนากรออกไป เพก็เป็นแค่เพียงหญิงสาวคนหนึ่งที่อ้อนวอนความรักจากพี่เอิญนะคะ ทำไมพี่เอิญไม่หันกลับมามองเพบ้างเลย ที่ผ่านมา เพคิดไปเองคนเดียวทั้งหมดเหรอคะ พี่เอิญมองตาเพ แล้วตอบเพได้ไหมคะ ว่าที่ผ่านมาพี่เอิญไม่เคยรักเพเลย ตั้งสติแล้วฟังพี่ให้ดีๆนะคะ พี่ไม่เคยรักเพเลย ขอตัวนะคะ น้องเพอยากระบายไหมคะ ไม่ค่ะ น้องเพไม่เคยสนใจพี่บ้างเลยอะพี่ก็น้อยใจเป็นเหมือนกันนะ ตอนนี้น้องเพกำลังทำเหมือน คนที่ทำร้ายน้องเพอะ ไม่จริงค่ะ เพไม่ใช่คนแบบนั้นนะคะ เพไม่ได้ใจร้ายเหมือน หรอคะพิสูจน์สิคะ พิสูจน์ยังไงคะ ถ้าน้องเพไม่ใช่คนใจร้ายแบบนั้น คืนนี้ น้องเพไปเดทกับพี่ น้องเพกล้าพิสูจน์ไหมคะ เพ ใจร้ายจังเลยค่ะ น้องเพปฏิเสธพี่ไม่รู้กี่ครั้งแล้ว ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเพขออนุญาตพี่เทียนก่อนนะคะ พี่บอกเทียนแล้วค่ะ คืนนี้ไปกินข้าวกับพี่นะคะ พี่บอกเทียนแล้ว ไม่ต้องห่วงนะ วันนี้ทุกคนทำดีมากเลยนะ เดี๋ยวยังไงไปเจอกันที่ออฟฟิศละกันจ้ะเดี๋ยวฝากดูตรงนู้นด้วยเพราะว่ามีขยะนิดนึง อ๋อ ได้ค่ะได้ค่ะโอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ งานวันนี้ผ่านไปได้ด้วยดีเลยนะคุณมิลิน มิลินคะคุณสินีเห็นคุณเพลไหม นี่นาหาตั้งนานแล้วอะไม่เห็นเลย ก็ให้กันทีช่วยหาอยู่ เดี๋ยวนะคะ น้องเพไม่ได้อยู่กับคุณซินีเหรอคะ ไม่อยู่ค่ะ คุณเพลตามคุณเอิร์ลออกไป แล้วตอนนี้ก็หายเงียบไปเลย ทำไมไม่รับสายเนี่ย กันที กันทีเจอน้องหรือเปล่า ไม่เจอเลยครับ แต่ที่สำคัญคุณเฟสก็หายตัวไปด้วย คุณเฟียส แสดงว่าหายไปด้วยกัน แล้วคุณเอิร์ลอยู่ไหนล่ะ มีอะไรกันเหรอคะ คือน้องเพลหายไปกับคุณเฟียสอะค่ะ คือลินพยายามติดต่อน้องแล้วนะคะ แต่ว่าเหมือนน้องจะปิดเครื่องค่ะพี่เอิญไม่รู้ว่านางงูพิษนั่นจะพาน้องไปไหน เดี๋ยวก่อนนะ กระเป๋าของคุณเพลมีแอร์แท็กกันกระเป๋าหายอยู่ค่ะ แล้วก็เชื่อมต่อกับโทรศัพท์ของน้า นี่ค่ะ นี่ค่ะ เจอไหมคะ เดี๋ยวนะคะ นี่มันร้านเหล้าแถวลาดพร้าวนี่คะ ร้านเหล้าแสดงว่าเพื่อนของคุณเทียน คิดไม่ดีกับน้องแน่ๆน้าจะไปแจ้งความค่ะ ใจเย็นๆก่อนนะคะคุณซินี ถ้าไปแจ้งความอาจจะเป็นข่าวได้นะคะ จะไม่ส่งผลดีต่อน้องค่ะ แล้วให้น้าทำไงคะ ให้ยืนนิ่งๆ เป็นทองไม่รู้ร้อน เหมือนคุณเอิญเหรอคะ เอาจริงๆนะคะ ตัวต้นเหตุก็คือคุณเอิญที่ทำให้หลานสาวของฉัน ต้องตกอยู่ในอันตราย คุณซินีคะใจเย็นๆก่อนค่ะ เชื่อใจเอิญนะคะ
อิญจะพาน้องกลับมาอย่างปลอดภัยค่ะ ทีไปบอกเทียนให้ไปเจอกันที่ร้านเหล้ามิลิน มากับพี่ ค่ะ ไป น้องเพดื่มอะไรหน่อยไหมคะ เพไม่ค่อยชอบดื่มไวน์ค่ะ มันขม จริงเหรอคะ แต่บางที การจะลืมใครสักคน แอลกอฮอล์ก็เป็นตัวช่วยที่ดีเหมือนกันนะ ที่จะทำให้ลืมความทุกข์ได้อะ โอ้โห ดื่มรวดเดียวหมดเลย ไม่ดีเลยนะคะแบบเนี้ย อย่างนี้ก็เมาแย่เลยสิ น้อง ขอวิสกี้แบบนี้ทู2 ที่ค่ะ ดื่มเพียวเลยเหรอคะ หนามยอกก็ต้องเอาหนามบ่งสิคะ พี่เห็นน้องเพลเมาแล้ว ดื่มตอนเนี้ยจะได้สั่งทันพี่เทียนมารับกลับวัง เห็นไหมดีขึ้นเยอะเลย น่าเสียดาย คนสวยๆแบบน้องเพไม่น่าโสดเลย ถ้าพี่เป็นเอิญอะพี่คงไม่ปล่อยเพไปแน่ อย่าพูดถึงคนคนนั้นได้ไหมคะ ถ้าอย่างนั้น คืนนี้ ก็มีแค่2เราเนาะ น้องคะ ขอเวอร์จิน1 on the rock 1 ค่ะ พี่เฟียสเก่งจังเลยนะคะ รู้ด้วยว่าต้องสั่งอะไรบ้าง น้องเพพี่ทำโรงแรมนะ เรื่องแค่เนี้ยเบสิกมาก นี่แกกล้าดีไงมาตบฉัน ไม่ฆ่าแกก็บุญละอีฝักตบชวาอีขยะไรโลกอีขยะไรฆ่า พี่เอิญคะฝากน้องด้วยค่ะ เดี๋ยวนางแม่มดเนี่ย ลินจัดการเอง เพิ่งรู้เนาะว่าเทียนมีเมียเป็นแมงกะพรุนด้วย เห็นใสๆแบบเนี้ยจริงๆเต็มไปด้วยพิษตกเลยเนาะ แต่ก็ดีกว่าแกแล้วกัน แรกๆ ดูเป็นมิตร จริงๆ งูพิษชัด ถ้ากล้าก็เอาเลย แต่ฉันรับรองได้ว่าธุรกิจของแกพินาศย่อยยับแน่ เทียน เพกลับบ้านสภาพนี้ไม่ได้แน่ ทีพาเพลงกับไปที่วังศิตรารัตน์ขอจัดการเพื่อนชั่วนี้ก่อน ๆ ทุกบริษัท ที่ฉันมีหุ้นอยู่กับคอปอดขอยกเลิกสัญญาทั้งหมด ไม่พอใจก็ฟ้องมา ฉันยกเพลงให้แก ฝากดูแลน้องฉันดีๆด้วยล่ะหม่อมหลวงกษัตริย์กร ไปครับ โอ๊ย นี่แกยกเพลให้เอิญแต่ห้ามฉันเนี่ยนะ ใช่ ทำไม เพราะน้องฉันรักเขา และก็ไม่เคยใช้วิธีต่ำๆเพื่อให้ชนะแบบแก
อิญไม่ได้รักเพกูนี่ไงที่รักเพ อันนี้ไม่ได้เรียกว่ารัก นี่แกคิดบ้างไหมอะถ้าน้องเป็นของแกโดยไม่เต็มใจอะน้องจะเป็นยังไง ถ้าแกรักน้องจริงๆก็อย่าใช้วิธีต่ำๆแบบนี้ และทุกโปรเจกต์ที่เมธากรทำไว้กับพอก่อน กูจะยกเลิกให้หมด เทียน กูเพื่อนมึงนะเว้ย เพื่อนเหรอ ไม่ใช่อีกต่อไปละ วันนี้หนูนอนที่วังศรีตารารัตน์ก่อนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าพี่ขับรถไปส่งที่วังนะ มีอะไรหรือเปล่าคะ ก็ตัวพี่เอิญทั้งอุ่นแล้วก็หอมเลยไม่อยากเลิกก่อนค่ะ ถ้าหนูไม่ปล่อยพี่ตอนนี้ หนูจะปล่อยมือจากพี่ไม่ได้ชั่วชีวิตแล้วนะคะคนดี เมื่อตั้งแต่ครั้งแรกที่เราพบกัน เจ๊ก็ไม่สามารถปล่อยมือจากพี่เอิญได้แล้วค่ะเรย์พร้อมจะโบยบินไปกับพี่เอิญทุกที่ ทุกหนทุกแห่ง ด้วยสายลมแห่งความรัก สวัสดีค่ะคุณเทียน สวัสดีค่ะคุณซินี คืนนี้น้องเพลนอนบ้านเพื่อนของเทียนนะคะ พรุ่งนี้จะกลับค่ะ ฝากคุณซินีเรียนคุณปู่ด้วยนะคะ ได้ค่ะ เดี๋ยวซินีแจ้งคุณชายให้นะคะ ขอบคุณค่ะคุณซินี ค่ะ สวัสดีค่ะคุณเทียน เทียนเหรอสินี ใช่ค่ะ คุณเทียนฝากบอกว่า คุณเพลจะนอนที่บ้านเพื่อนคุณเทียนนะคะ พรุ่งนี้กลับค่ะ เพื่อนเทียนที่ชื่อเอิญน่ะเหรอ ใช่ค่ะ เอิญหม่อมหลวงกษากรธิดาหม่อมราชวงศ์สสิมณฑลศรีตรรัตน์ใช่ไหม
ท่านย่าคะกระหม่อมอหัสกรหลานชายของท่านย่ากระหม่อมทราบดีว่าสองตระกูลมีเรื่องบาดหมางกันมาอย่างมาก แต่กระหม่อมจะทำยังไงดี เพื่อจะให้เรื่องทั้งหมดนี้จบสิ้นลงสักทีท่านย่าค่ะ ช่วยดูแลหลานเพลด้วยนะคะ ขอให้สิ่งที่คุณชาย คาดหวัง ได้สมประสงค์ด้วยเถิดนะเจ้าค่ะ เกิดอะไรขึ้นหรอครับ พี่สาวตัวดีของลูก หายไปไหนก็ไม่รู้ พี่หญิงวีน่ะหรือครับ ไม่มีทางเป็นไปได้ แม่เป็นห่วงหญิงวีเหลือเกินลูก ชัยรัตน์ พี่หญิงวีจะต้องไม่เป็นอะไรนะคะท่านแม่ พบแล้วพบท่านหญิงวีแล้ว พระเจ้าค่ะ หญิงวีอยู่ที่ไหน บ้าชักช้าอยู่ใหญ่เร่งบอกข้ามาสิ ท่านหญิงวีตอนตายอยู่คลองท้ายวัง กับคุณขวัญพระเจ้าค่ะ หญิงวีลูกแม่ ท่านแม่ครับ ท่านแม่ใจเย็นๆนะครับ เป็นอะไรหรือมั้งคะ ฉันรู้สึก ใจคอไม่ค่อยดีเลย เรื่องท่านหญิงเพียงระวีใช่ไหมมังคะ เมื่อคืนท่านหญิงไม่พาฉันหนีไป ท่านหญิงไม่เคยผิดสัญญาเลยสักครั้ง ท่านหญิงมิมาทั้งที่รู้ว่าเช้านี้ท่านหญิงของหม่อมจะมีพิธีเสกสมรสนี่ก็อาจเป็นคำตอบได้แล้วมั้งคะ สวยพิ้งเลยลูกหญิงของแม่ ลูกหญิงกำลังจะเป็นทองแผ่นเดียวกับพานุเดชรังสีแล้วนะลูก ภายภาคหน้า ลูกจะได้รู้ว่าแม่ทำทุกอย่างเพื่อลูกเพียงใดเอาละจ้ะแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยละก็รีบลงไปเข้าพิธี เดี๋ยวจะไม่ทัน เลิกเสด็จท่าน แก้ว มีอะไรกันเหรอมังคะเสด็จ พิธีรดน้ำน่าจะทำไม่ได้ แต่น้ำสั่งพระราชทานน่าจะถือว่าเสร็จสมบูรณ์แล้วนะ งานเสกสมรสของลูกหญิง จะทำอนาถาแบบนี้ได้อย่างไร ท่านชาย อย่ายอมนะมังคะ มีความจำเป็นครับหม่อม ที่ไม่สามารถจัดงานมงคลได้ครั้งนี้ ทำไม ลูกหญิงของหม่อมฉัน มีคู่ควรหรือ ไม่เกี่ยวกับน้องหญิง ตอนนี้คณะญาติทั้งหมด ไปรวมตัวกันที่วังอุษนกรแล้ว ไปทำไม ที่นั่นมีคนตายไง ใช่มีคนตาย และอุษนากรก็โทษว่าเป็นเรา ใครตาย ใครทำอะไร หม่อมเจ้าเพียงระวี เรือร่มถึงชี้พิกักใสที่
ที่ท้ายวังอุตนากรเมื่อคืนนี้ เฮ้ยลูกหญิง ลูกหญิง ไม่เป็นไร ท่านชายมาทางนี้ก่อนเป็นเงินลูกหญิงลูกหญิงของหน้าท่านชายลูก เย็นเย็นเย็นๆนะ ไม่เป็นไรนะลูก หม่อมแม่ หม่อมแม่รู้เรื่องนี้อยู่แล้วเหรอครับ ชายพูดอะไร นี่ชายกำลังปรักปรำแม่อยู่นะ เพียงระวีเป็นคู่หมั่นของลูก จู่ๆก็มาตายในวันแต่งของน้องหญิง ส่วนนี้ไอ้บุญคนของหม่อมแม่ มีถุงเงินประทับตาวังศรีตรรัตน์ได้อย่างไร หม่อมแม่จะตอบลูกได้อย่างไร แม่ไม่คิดว่าเรื่องมันจะบานปลายขนาดนี้แม่ไม่ได้อยากให้มีใครตาย หม่อมแม่ก็เลยให้ไอ้บุญไปร่วมเรือหญิงวีเมื่อคืนนี้เหรอครับ ฉันคิดแล้วไม่มีผิด ว่าคนชั้นต่ำมันก็ต้องทำอะไรต่ำๆ ผมเจ้าอุศนี นี่หล่อนอยู่เบื้องหลังการตายของลูกสาวฉัน ใช่หรือไม่ ทำไมถึงคิดทำร้ายพี่หญิงวีได้เพียงนี้อีกไม่นาน พวกเราจะได้เกี่ยวดองกันอยู่แล้ว หม่อมลุ่ม ยอมไม่จับตัวไปส่งทางการซะดี หม่อมอาใจเย็นๆนะครับ ๆทำไมต้องใจเย็น ที่แม่พี่ทำอะไรยังไม่คิดเลย หม่อมลุ่มไปทางการเดี๋ยวนี้ จะทำอะไร ชายรัชชานนท์ที่นี่วังศรีตรรัตน์ชายไม่มีหลักฐาน ได้ ถ้ากฎหมายมันทำอะไรไม่ได้งั้นฉันก็ขอให้กฎแข่งกรรมอะฉัน หม่อมเจ้าหญิงอุศนีอุศนากร อภิริยาเจ้า จะขอสาปแช่ง ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ให้พวกเจ้าไม่มีความสุขไร้ผู้สืบทอด สิ้นราชกุล จะไม่มีทายาทชาย สืบต่อไป เหตุเพราะ สายเลือด มันเจือปนกับคนชั้นต่ำและลูกหลานอุศนากรทุกคนจะขอจองเวรจองกรรมศรีตรรัตน์ทุกภพทุกชาติไป เป็นอะไรคะร้องไห้ทำไมอ่ะ เปล่านี่คะ เด็กดีที่ไหนโกหกแต่เช้าเลย เพไม่ได้โกหกนะคะ ก็น้ำตามันไหลเองนี่ นั่นแหละค่ะเขาเรียกว่าร้องไห้ ก็เพเสียใจ เสียใจเรื่องอะไรคะ เรื่องเมื่อคืน เพไม่สมควรได้รับมัน ไม่เอาสิคะที่รัก เมื่อคืนพี่มีความสุขมากๆเลยนะ หนูไม่รู้สึกแบบเดียวกันกับพี่หรอหึ เพรักพี่เอิญค่ะ แต่ที่เราทำมันไม่ถูกต้อง เพราะพี่เอิญมีคู่มั่นอยู่แล้ว ไม่มีใครครอบครองพี่นี่คะ ก็คู่มั่นของพี่เอิญเลยค่ะ เพ
แค่เพราะพี่มั่นกัน ไม่ได้แสดงว่าพี่รักเขานะ แต่สิทธิ์ของเขาก็ยังอยู่เหนือเราอยู่ดีอ่ะ ให้พี่ถอนมั่นให้ไหม พี่เตรียมขนมสัมปันนีแล้วก็ชาร้อนๆไว้ให้เพนะ เดี๋ยวหนูไปทานให้สดชื่น ทานเสร็จแล้วพี่จะขับรถไปส่งที่วังนะคะ คบกันแล้ว วันนี้ให้พี่เข้าไปส่งข้างในได้ไหมคะ ส่งที่หน้าวังเหมือนเดิมก็ได้ค่ะ เดี๋ยวพี่เอิญจะเสียเวลาเอา ไม่เสียเวลาค่ะ วันนี้พี่อยากเข้าไปส่งข้างใน เอาไว้ครั้งหน้าดีกว่าค่ะ ที่หนูบอกปัดพี่แบบเนี้ยกลัวจะเป็นที่สังเกตใช่ไหมคะ แต่อย่างว่านะคะ หนูโกหกไม่เก่งเลย งั้นไปส่งข้างในก็ได้ค่ะ ลืมโทรศัพท์ค่ะ ขอบคุณค่ะ กลับมาเอาเสป่านนี้เชียวนะ ใครมาส่งอะหน้าตาคุ้น เพื่อนพี่เทียนค่ะ เจอกันที่ห้างเมื่อกี้ พี่เขาก็เลยมาส่ง ๆสมัยพ่อของหลานนะ ปู่เลี้ยงเข้ามาด้วยความเข้มงวดกว่านี้เยอะเลย แต่กับหลาน ปู่คงจะใจดีเกินไปมั้งถึงทำให้หลานนี่กล้าโกหกปู่อย่างหน้าตาเฉย ไม่ได้โกหกนะคะ ปู่ก็ไม่ได้ว่าเพโกหกเรื่องเมื่อกี้ แต่เพมีเพื่อนที่มีอายุห่างกันตั้งหลายปีอย่างนี้เชียวเหรอหึ เพบอกแล้วไงคะว่าเป็นเพื่อนของพี่เทียน แต่ก็ไม่ได้บอกปู่ว่าเขาเป็นคนของศรีดลรัตน์มีอะไรอย่าแก้ตัวอีกไหม ไม่มีค่ะ ตั้งแต่นี้ต่อไป2 อาทิตย์ห้ามออกจากวัง และไอ้พวกสื่อสารทั้งหลายนี่ขอยึดด้วย คุณชายคะ กับบริเวณยังพอว่า แต่ยึดมือถือซีนิวค่ะ ไม่เป็นไรค่ะคุณซินี เพจะทำตามที่คุณปู่บอกค่ะ คุณเพ
ศัพท์ค่ะคุณปู่ เพไม่เข้าใจ ทำไมต้องกีดกันเราถึงขนาดนี้ มีปัญหาอะไรไหมกับสากร ครั้งนี้ฉันขอความช่วยเหลือจากแกอีกครั้งนะ อดทนอีกนิดนะคะ อีกไม่นานพี่จะทำให้ฝันของหนูเป็นจริง แต่งงานกับผมนะครับ ท่านทวดคุณปู่คุณซินีค่ะ